รีวิวกางเกงที่เพิ่งดรอปวันนี้นะครับผมก็คือ Calabasas Track Pants ของ Kanye และ Adidas นะครับที่เมืองไทยเนี่ยก็จะมี2ร้านนะที่เข้าAdidas Original ที่สยามเซ็นเตอร์แล้วก็ที่ Carnival ที่สยามส่วนช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะมีบนเว็บไซต์ของ adidas.co.th แล้วก็มีเว็บไซต์ของ Carnival หมดเร็วมากเขาลอนช์กันประมาณ 9 โมงแป๊บเดียวหมดนะครับผมก็ทำการเตรียมตัวมาตั้งแต่เช้ากางเกงเนี้ยต้องเป็นของกูแน่นอนยังไงก็แล้วแต่วันนี้ได้มาแล้วนะครับตอนเช้าร้านเปิดไปนั่งรอหน้าเลย 10 โมงปุ๊บเขาเรียกให้เข้าไปซื้อได้เลยนะครับคือของรุ่นที่แล้วอ่ะมันจะมีกล่องนะมันจะมีกล่องมาแต่ว่าอันนี้มันไม่มีกล่องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมาดูเลยว่าข้างในเป็นยังไงอย่างแรกเลยโอเคอันนี้นะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ก็เป็นกางเกงธรรมดาอยู่ในซองธรรมดาไม่ได้มีกล่องไม่ได้มีอะไรสีดูหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะก็คือสีดำแหละแต่ว่าก็คือไม่ได้ดำปีก็คือจะดำแบบดำดูหน้าแล้วก็อันนี้สีอะไรวะสีอิงเป็นสีเทานะครับผมสีเทาเข้มแล้วก็ได้มาอีกตัวหนึ่งสีดูหน้าสีดำไซส์ L นะครับได้ทั้งหมด3ตัวของแฟนตัวหนึ่งจริงๆอ่ะเขาให้ซื้อคนละ2ตัวใช่ปะตกใจมากคือตอนที่เข้าไปร้านปุ๊บมีคนจีน2 คนวิ่งมาเหมือนกับว่าเขาเหมาแบบเฮ้ยชิบหายละกูต้องรีบแล้วยังไงประมาณคือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกางเกงพวกแบบแฟชั่นอยู่แล้วมันใส่บ่อยมากนี่รูปร่างเป็นอย่างนี้มาให้ดูใกล้ๆกันเป็นงานสกรีนอันนี้สีลูน่าจะเป็นสีดำนะครับผมก็จะเป็นสกรีนสีเทาแล้วก็จะมีแถบข้างสีเทาก็จะมีโลโก้ Adidas นะครับโลโก้ Calabasas นะครับแล้วก็มีฟอนต์ Calabasas ที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันมาแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นโลโก้เดียวกันนะครับผมก็คือติ่งนะครับผมว่าง่ายผมเขาเป็นติ่งก็เป็นอีกหนึ่งติ่งนะครับผมที่ชอบนะครับมันจะมีเชือกแต่ว่าอันนี้จะเป็นเชือกแบบคือมันเป็นรูดึงอ่ะมันเป็นรูดึงปกติคือเราต้องใช้ผูก2 อันใช่ป่ะอันนี้คือดึงแล้วก็มัดปมที่สำคัญเลยคือซิปเนี่ยแหละเป็นคนชอบกางเกงที่มันมีซิปผู้ชายหลายคนอาจจะแบบประสบปัญหาคือเฮ้ยแม่งใส่กุญแจรถในกระเป๋ากางเกงปุ๊บแม่งล่วงใส่กระเป๋าตังค์ล่วงใส่ iPhone ปุ๊บล่วงแตกอะไรเงี้ยมีซิปครับผมมีซิปนะครับไซส์เดี๋ยวลองให้ดูว่าเป็นไซส์ประมาณไหนแต่ว่าอันนี้คือไซส์ L ผมก็สูง183หนักประมาณ75-76หรือก็อาจจะ17อาจจะถึง80แล้วตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกอาจจะซื้อไซส์ M เพราะว่ากลัวว่าแบบมันไม่มีตัวสายตรงนี้ก็พอเห็นมีสายปุ๊บก็คือเฮ้ยไม่เอาไซส์ M นะเอาไซส์ L เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นสีเทามันชื่อว่าอิงตอนแรกอะคิดว่าทำไมอิงมันไม่ใช่สีดำวะนึกออกปะแล้วดูหน้าก็เป็นอาจจะสีประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันก็อันนี้เป็นสีเทานะครับผมมาดูกันเป็นประมาณไหนคือจะบอกว่าแอบตื่นเต้นกับสีเทาอย่างหนึ่งเพราะว่ามันจะมาคู่กับถุงเท้านะครับผมจะเป็นสีเทาอะแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยแมทช์กันมากแต่ว่าน่าจะโอเคอยู่กำลังพยายามหากางเกงที่มันแบบแมทช์กับถุงเท้าอะอันนี้นะครับผมเป็นไซส์ L นะครับก็เหมือนกันสกรีนพรินท์เหมือนกันเลยมีโลโก้ Adidas โลโก้ Calabasas ด้านขวาก็จะเป็นโลโก้ฟอนต์ของ Calabasas ก็คือเมืองที่คานเย่ก็คิมคาร์ดาเชียนออฟฟิศเขาก็อยู่ที่นั่นนะครับด้านข้างที่เป็น3 ขีดนี้ก็จะเหมือนกันเลยที่คาร์นิวัลก็มีอีกคือก็ซื้อมาอีกนะครับผมที่คาร์นิวัลไปฝากเขาซื้อไซส์ M มาเพราะว่ากลัวว่าแบบวันนี้เขามันจะเยอะขึ้นมาแล้วก็แบบปวดอะไรเงี้ยก็เลยเฮ้ยช่วยฝากซื้อหน่อยครับไซส์ M นี่สีดูนะสีดำนะครับผมแล้วก็ของแฟนนะครับ XS สีเทานะครับผมคือต้องซื้อเป็นคู่อ่ะแม่งใส่บ่อยมากอ่ะกางเกงพวกแบบกางเกงกีฬานะมันจะมีกี่คนที่มันจะใส่ทุกวันได้กางเกงกีฬานอกจากว่าเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์อะไรเงี้ยราคาตัวเนี้ยราคารีเทลมันจะอยู่ที่ 4,200 บาทก็ถือว่าเป็นกางเกงที่แพงไหมก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคือปกติราคาพวกกางเกงกีฬาก็จะประมาณ 3,000 นะ2,800 ถึง 3,300 อันนี้ก็มีความเป็นแบบว่าคานเย่เข้ามาไงนั่นก็เลย 4,200 นะครับโอเคเดี๋ยวจะไปลองไซส์ให้ดูนะครับแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู
ให้ดูนั่นคือไซส์ L นะครับทั้ง2สีผมใส่ไซส์ L สูง183นะครับสบายผมเป็นคนชอบใส่แบบว่าให้มันแบ็กกี้หน่อยใครที่อยากให้มันกระชับขึ้นมาหน่อยก็ไซส์ M ลองได้ถึงกับไซส์ S ก็ใส่ได้นะครับผมเพราะว่ามันกางเกงยางยืดอะมัน L มันสามารถ adjust ได้เพราะฉะนั้นแล้วแต่ทรงคุณเลยคือตัวนี้ผมว่าซื้อไปใส่ง่ายนะครับผมเหลือไซส์ M อีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าคนที่ไปหาซื้อที่ร้านหรือว่าสั่งออนไลน์ไม่ได้นะครับก็ subscribe channel นี้นะครับผมกดไลค์ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะกิฟต์เอาเบตัวนี้ไซส์ M สีดำนะครับกฎกติกาการเป็นผู้โชคดีรายละเอียดวิธีการดูใน information ข้างล่างจัดส่งฟรีทุกอย่างไม่ต้องเสียค่าทั้งสิ้นผมจัดส่งให้ฟรีถือว่าเป็นวิดีโอแรกและหวังว่าจะไม่เป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับใครที่ชอบหรือว่าอยากจะได้ทำวิดีโอแนวนี้มาอีกก็ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าอยากจะได้แบบว่ารีวิวตัวไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม